เสียงนกประหลาดที่มันได้ร้องขึ้นมายามค่ำในท่ามกลางความมืดมิดและเปลี่ยวของป่าดิบแห่งเทือกเขาเมนมันทำให้ชาย4 คนที่กำลังกุลีกุจอกลางเต็นท์พักแรมและบางคนก็กำลังหุงหาอาหารกันอยู่นั่นต้องชะงักและก็หยุดมือพลางเงี่ยหูฟังอย่างจดจ่อและคิดกันไปคนละอย่างชายวัยกลางคนทั้ง4ที่แท้ก็คือพรานจันทร์ที่เป็นพรานนำทางนำ3 คนที่เป็นชายจากเมืองใหญ่มาเข้าป่าล่าสัตว์และเสพธรรมชาติไปในตัวพวกเขาก็คือสมหมายชายและชิดเป็นเพื่อนร่วมงานกันทั้ง3 คนในบริษัททำงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างทำสะพานข้ามภูเขารั่วข้ามเหวยากๆก็ต้องใช้บริการบริษัทของพวกเขานี่แหละเพราะมีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญด้านนี้มายาวนานและ3 คนนี้ก็คือวิศวกรที่เป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญของบริษัทที่ได้ลาพักร้อนประจำปีมาพักผ่อนในป่าเขาเหม็นแห่งนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2แล้วที่3 คนได้พากันมาและใช้บริการของพรานจันทร์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยแห่งหมู่บ้านช้างรองซึ่งตั้งอยู่ชายเขาแห่งนี้ปู่ของพรานจันทร์ก็คือพรานทองซึ่งเป็นผู้ที่เข้ามาบุกเบิกเป็นคนแรกจนกระทั่งปัจจุบันหมู่บ้านช้างร้องที่พรานจันทร์เป็นผู้ใหญ่บ้านมันก็ได้กลายเป็นหมู่บ้านขนาดกลางคึกคักโดยการทำมาค้าขายของป่าที่เป็นอาชีพของชาวบ้านแถบนี้จนกล่าวได้ว่าแทบจะเป็นอาชีพหลักของพวกเขากันเลยทีเดียวถ้าจะไม่ได้การแล้วครับลองไอ้นกตัวนี้มันมาร้องอยู่ไกลๆซ้ำยังร้องผิดเวลาซะอีกปกติมันจะอยู่ในป่าลึกที่มีหน้าผาและมักจะร้องในยามดึกนี่เล่นสะหัวค่ำเลยเหมือนกับว่ามันได้ส่งสัญญาณบอกเหตุอะไรสักอย่างผมว่าพวกเรารีบทานมื้อค่ำให้เสร็จแล้วเข้านอนกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะอยู่ยามให้เองครับพรานจันทร์บอกกับชาย3 คนที่เพิ่งเสร็จจากการกางเต็นท์นอน2 หลังย่อมๆและอาหารที่เตรียมมาตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านก็ได้ถูกน้ำออกมาอุ่นกินกันอย่างค่อนข้างเร่งร้อนให้ผ่านมื้อไปไวๆเพราะช่วงเวลาที่อันตรายในป่าก็คือเวลากินกับเวลานอนนั่นแหละชาย4 คนซดต้มยำไก่บ้านร้อนๆดังโฮกอย่างอร่อยมันเป็นฝีมือการปรุงโดยเมียของพรานจันทร์ที่ทำใส่กระบอกไม้ไผ่ให้พรานจันทร์นำติดตัวเข้าไปในป่าของไฟที่สว่างโพร่งเบื้องหน้าทำให้บรรยากาศได้คลายความหวาดระแวงลงไปได้บ้างสมหมายได้เอ่ยขึ้นมาหลังจากซดน้ำต้มยำไก่รสชาติมือของน้าลำยองแฟนลุงจันทร์ยังเด็ดเหมือนเดิมนะครับว่าแต่เมื่อกี้ที่ลุงพูดว่าไม่ได้การน่ะมันเป็นยังไงครับและมันก็เป็นนกอะไรหรือลุงเสียงร้องของมันน่าสยองซะจริงมันก็พวกนกหากินกลางคืนนั่นแหละครับคุณหมายประเภทนกเขานั่นแหละเขาว่าให้นกพวกนี้น่ะมันเป็นพาหนะของพวกผีป่าผีไพรและพวกมันมักจะรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าผมก็เลยเป็นกังวลอะไรก็พอเอาอยู่ขออย่างเดียวอย่าให้ไอ้พวกจมูกยาวผ่านมาทางนี้ก็แล้วกันพวกนี้อันตรายเอาไม่อยู่หรอกครับลุงหมายถึงช้างหรือใช่ถามใช่ครับคุณชัยเอาไว้พรุ่งนี้เราเข้าป่าลึกมากกว่านี้ผมว่าเราทำห้างนอนกันน่าจะปลอดภัยกว่าแต่คืนนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ยามเองขอบใจมากลุงขอบใจจริงๆทั้ง3พูดและสักพักก็ขอตัวเข้านอนกันโดยว่าเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาตลอดวันบรรยากาศในป่าดิบยามค่ำคืนเริ่มทวีความหนาวเหน็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนพรานจันทร์ต้องขยับตัวให้เข้าใกล้กองไฟกองใหญ่ที่จุดไว้ให้มากกว่าเดิมพรานอาวุโสกำลังนั่งอัดยาเส้นที่ม้วนโดยใบชูเม็ดเข้าปอดอย่างครุ่นคิดใช่แล้วเขากำลังคิดถึงเสียงร้องของนกตัวนั้นที่มันร้องทักมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำซึ่งผิดวิสัยของพวกนกประเภทนกเขาแมวซึ่งแกเองก็ไม่แน่ใจว่า
มันเป็นนกอะไรกันแน่มีเสียงกลนเบาๆแข่งกันออกมาจากในเต็นท์ที่สามสหายนอนด้วยกันและก็หลับไหลไปแล้วอย่างอ่อนเพลียและในขณะที่พรานจันทร์กำลังอัดควันใบชุมเห็ดเข้าปอดเป็นครั้งที่สองเสียงนกประหลาดนั่นก็กลับร้องขึ้นมาให้ได้ยินอีกครั้งเสียงอันเย็นเยือกของมันดังอยู่ไม่ไกลและก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนน่าจะไม่ห่างจากที่พักเท่าไหร่นักและโดยสัญชาตญาณของพรานผู้เจนไพรสามบัตรที่หกของพรานอาวุโสก็บอกให้รู้ได้โดยทันทีว่ามันน่าจะไม่ใช่นกธรรมดาทั่วไปซะแล้วพรานจันทร์ขยับตัวเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาด้านหลังของแกเป็นโคนไม้ขนาดย่อมๆที่บังด้านหลังไว้ได้อย่างดีและยังมีกองน้ำย่อมๆที่แกได้เอามากองไว้รอบๆเต็นท์ตอนที่ตั้งเต็นท์กันแกลูกปืนลูกซองคู่ชีพอย่างแผ่วเบาและละมุนมือโดยความรักและทนุถนอมสายตาค่อยๆมองจ้องฟ้าความมืดออกไปรอบๆจนสักพักสายตาของแกก็เริ่มปรับสภาพให้เริ่มชินและพอจะมองเห็นได้บ้างในความเลือนลางนั่นและโอ้นั่นห่างออกไปแค่ไม่ถึง100 เมตรร่างของสตรีนางหนึ่งยืนจ้องมองมายังพรานจันทร์ก่อนแล้วและตอนนี้เธอคนนั้นได้ค่อยๆเดินตรงใกล้เข้ามายังบริเวณที่พักจนรัศมีจากแสงไฟได้เริ่มจับและส่องให้เห็นว่าเป็นสตรีสาวชาวบ้านป่าที่ประดับกายด้วยดอกไม้ป่ามาคล้องคอเป็นพวงมาลัยเสื้อแขนกระบอกยาวสีดำมนนั่นทำให้คนสวมดูสวยเศร้าผมยาวจะลงมาถึงสะโพกและช่วงล่างนั้นเล่าก็อยู่ในอาภรณ์สีเดียวกันเธอได้ยกมือขึ้นกวักเรียกมายังพรานจันทร์ผู้ซึ่งบัดนี้นั่งนิ่งตะลึงงันเหมือนโดนมนต์สะกดปากอ้าตาขางเหมือนคนเป็นบ้าใบอนิจจาบัดนี้พรานผู้เรืองอาคมได้ตกอยู่ในอำนาจลึกลับของสตรีนางนั้นซะแล้วเขาก็ค่อยลุกขึ้นและก้าวเดินตรงไปหารอนอย่างคนที่ขาดสติสัมปชัญญะแต่มือของเขาก็ยังมีเจ้าลูกศรเพื่อนยากติดมือไปอย่างคุ้นชินเสียงหมาป่าได้เริ่มหอนมาจากที่ไกลๆในขณะที่พรานผู้อยู่ในภวังค์แห่งมนต์ดำก็ได้ออกเดินก้าวตามเธอไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวสตรีประหลาดนั่นแต่เดินนำเข้าไปในไพรลึกเรื่อยๆโดยไม่ได้หันมามองทางด้านหลังเลยว่าพรานจันทร์จะตามมาหรือไม่จนในที่สุดก็มาถึงปากโพรงถ้ำลึกเป็นโพรงถ้ำที่ลึกลับแห่งหนึ่งซึ่งมีเถาวัลย์รกเรือปกคลุมปากถ้ำอยู่จนมองไม่รู้เลยว่าด้านหลังนั่นจะเป็นถ้ำลึกลับและเมื่อเดินไปถึงพรานจันทร์ก็รู้สึกหนักอึ้งที่เปลือกตาเหมือนคนที่ง่วงนอนอย่างที่สุดแล้วแกก็หลับพร้อยลงตรงนั้นเหมือนคนที่หมดสติสมปดีไปในที่สุดและถัดจากนั้นสามเกลือก็คือสมหมายชัยและชิดก็ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้แตกต่างจากพรานจันทร์พวกเขาถูกสตรีประหลาดผู้นั้นสะกดให้เดินตามออกมาจากเต็นท์เหมือนคนละเมอเดินตามกันมาจนถึงถ้ำแห่งนั้นและเมื่อมาถึงพวกเขาก็หลับพร้อยลงอย่างง่ายดายและไม่รู้สึกตัวอีกเลยยบจนเวลาได้ผ่านไปจนฟ้าเริ่มสว่างเสียงลิงข้างและไก่ป่านกป่าเริ่มออกหากินพรานจันทร์ถึงได้รู้สึกตัวขึ้นมาแกลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นผนังถ้ำด้านบนอย่างเลือนลางพรานจันทร์สะดุ้งกระพริบตาทีๆและแกก็เริ่มจะระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้แกใจหายวาบและเมื่อกวาดสายตามองไปรอบๆจากแสงแรกแห่งอรุณได้เริ่มส่องลอดปากถ้ำเข้ามาพรานจันทร์มองเห็นชาย3 คนนอนหลับกันอย่างคนที่สลบสลายเหมือนคนที่เมาเหล้าไม่มีผิดแกรีบเขย่าตัวพวกเขาทันทีด้วยความร้อนใจและโกรธตัวเองตื่นเร็วครับคุณไม้คุณชิดคุณชาย3 คนงัวเงียแล้วค่อยๆตื่นขึ้นมาและเมื่อมองไปรอบๆก็ต้องตกใจและสะดุ้งสุดขีด4 คนปรึกษากันอย่างเร่งร้อน
พวกเราโดนมนต์ผีไพรสะกดมาแล้วนะครับพรานจันทร์บอกอย่างมั่นใจพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเห็นกับตาให้ทั้งสามฟังแล้วก็ตบท้ายว่าขนาดผมเองก็เจนจัดในคาถาอาคมยังเสียท่าให้กับนางผีตนนี้ได้นั่นก็แสดงว่ามันไม่ใช่ผีไพรธรรมดานะครับสิ้นคำพูดของพรานจันทร์เสียงนกไพรตัวเดิมก็ร้องขึ้นมาทันทีโอ้มาละไอ้นกผีตัวสอดแนมของนางผีนั่นนี่ขนาดรุ่งสว่างแล้วมันยังร้องขู่ขวัญแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะพี่จันสมหมายถามนั่นนะสิเราต้องรีบกลับไปที่แคปให้ไวที่สุดทุกๆอย่างของเราอยู่ที่นั่นนะคิดให้เอ่ยขึ้นบ้างอย่างร้อนใจผมในฐานะพรานนำทางขอรับรองว่าจะพาทุกคนกลับแคมป์ไม่ได้ในวันนี้ครับเอาล่ะเรารีบออกจากปากถ้ำนี่กันเถอะพรานจันทร์เอ่ยงานกวาดสายตามองไปรอบๆก่อนที่จะนำทุกคนเข้าเดินออกมาจากด้านในและเมื่อพวกเขาแหวกเถาวัลย์ที่ปากถ้ำออกมาพวกเขาก็ต้องตกตะลึงตัวชาวูบกันทุกคนก็จะไม่ให้ตัวช้ากันได้อย่างไรในเมื่อปากถ้ำที่ทุกคนยืนกันอยู่นั่นมันเป็นเหวลึกและเมื่อมองไปรอบๆที่ทุกคนอยู่นี่มันเป็นยอดหน้าผาชัดๆซึ่งก็คือแท่งหินที่ตั้งชูตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยมีถ้ำอยู่ด้านบนก็ที่ทั้งสี่เพิ่งออกมานั่นเองแล้วตอนที่มานี่พวกเรามากันได้อย่างไรวะนี่ชายอุทานนั่นสิครับผมจำได้ว่าผมเดินตามนางผีนั่นมาไม่นานก็ถึงแต่นี่มันเป็นปล่องผาสูงลิบลิ่วพรานจันทร์ว่าเราโดนมายาบนบางตาเข้าแล้วจะลงจากถ้ำบนยอดผานี่ยังไงกันล่ะคราวนี้ชิดถามพรานจันทร์อย่างคนงงงวยทุกคนใจเย็นๆครับยังไงตลอดเวลากลางวันนางผีนั่นทำอะไรเราไม่ได้แน่ผมขอเวลาเข้าสมาธิติดต่อครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาก่อนและตลอดเวลาที่ผมเข้าสมาธิขอให้ทุกคนอย่าส่งเสียงใดๆเป็นการรบกวนเอาล่ะผมจะเริ่มแล้วนะพรานจันทร์เอ่ยนั่งลงทำสมาธิอย่างรวดเร็วเวลาได้ผ่านไปไม่ถึง15 นาทีเขาก็ลืมตาขึ้นมาพลางดีดนิ้วดังเปาะได้การแล้วครับรู้วิธีการแล้วหรือพรานจันทร์ใช่ตามครับผมคิดว่าน่าจะรู้แล้วล่ะครับยังไงล่ะพรานสมหมายถามเราน่าจะโดนมนต์ลวงตาน่ะสิครับหน้าผานี่อาจไม่ใช่หน้าผาก็ได้ให้นางผีไพรลวงเราเห็นเป็นยอดผาเราจะได้หมดทางไปเอาล่ะผมจะโอมอ่านคาถาเปิดป่าดูครับว่าแล้วพรานเฒ่าผู้มาหลงเหลี่ยมผีสาวเอาตอนแก่ก็ลงมือโอมอ่านคาถาอย่างรวดเร็วเสียงกระหึ่มและเวลานั้นก็บังเกิดเป็นเสียงลมอื้อๆดังขึ้นมันดังมาทางทิศเหนือพร้อมด้วยหมอกควันทึบตะมึนได้ลอยมาตามลมจนปกคลุมบริเวณรอบๆไปหมดพรานจันทร์ยังคงบริกรรมไปเรื่อยๆสักพักหมอกประหลาดค่อยๆจางไปและทัศนียภาพรอบๆก็เปลี่ยนไปเช่นกันหน้าผาสูงที่มองเห็นตอนแรกบัดนี้ได้หายไปแล้วและกลับเปลี่ยนเป็นโพรงถ้ำที่อยู่บนลูกขวนเตี้ยๆท่ามกลางแมกไม้หนาแน่นโอ้เด็ดขาดจริงๆเราโดนมนต์ผีไพรลวงตาจริงๆด้วยรีบหาทางกลับกันเถอะพรานไปครับพวกเราผมว่าผมพอจะรู้ทางกลับแล้วล่ะครับพรานจันทร์เอ่ยแล้วออกนำทุกคนกลับและไม่นานเราไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำทุกคนก็มองเห็นเต็นท์ที่พักที่ซึ่งเมื่อคืนทุกคนยังนอนกันอยู่ระยะทางจากถ้ำมายังที่พักไม่ถึงชั่วโมงนี่ระยะทางมันใกล้แค่นี้เองนี่ถ้าเราไม่ได้มากับพรานจันทร์ป่านนี้เราคงหลงอยู่บนยอดผานั่นโดยไม่กล้าลงมาแน่ๆ3 คนพูดแบบนั้นแต่สัญญากับตัวเองว่าจะไม่เข้าป่ามาเสี่ยงแบบนี้อีกแล้วในอนาคตมนต์ของนางผีไพรนั่นเล่นเอาพวกเขาเกือบต้องเฝ้าถ้
กลายเป็นบริวารของผีไพรไปซะแล้ว โชคอย่างดีที่มากับพรานจันทร์แต่ใครจะรู้ได้ว่าในอนาคต พวกเขาอาจจะเปลี่ยนใจยอมเข้าป่าอีกครั้ง เพราะป่าก็ย่อมเป็นป่า ย่อมมีมนต์ขลังอยู่เสมอ ใครก็ตามที่ได้เข้าไปในไพรกว้างเรื่องที่จะไม่มาอีกแล้วคงเป็นไปไม่ได้ อย่างจริงแท้แน่นอน จบ